ปเดตข้อมูลในวันนี้ปริมาณฝนจะเริ่มตกเป็นวันแรก 17 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณประเทศไทยตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ เริ่มมีฝนในวันนี้ ความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกพัดมาสะสมอยู่หลายวัน ประกอบกับมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลาง เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมในวันนี้เป็นวันแรก คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนตัวต่ำลง ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศขึ้นในวันนี้ เตรียมรับมือ